นะมันมีสุภาษิตอะไรกินเด็กแล้วเป็นอมตะเราก็เผื่อลูกเรานิดนึงอ๋ออยากให้ลูกเราเป็นอมตะแล้วเราก็อยากจะดูทัศนคติของเขาไอ้ที่ว่าเล็กเขาอาจจะไม่เล็กก็ได้ไม่เล็กก็อย่าพึ่งเซตอันนี้จะพึ่งขัดแม่กันแล้วแม่เก็บอ่ะเพื่อนบ้านเราซ้ายขวาเนี่ยบรรดาพวกป้าข้างบ้านเขาก็บอกเลยว่าเด็กเขาติดว่าเลยดูเด็กแต่เราอยากกินเด็กไม่ใช่หมายถึงเราหรือลูกเราหรือยังไงแม่มั้งอยากกินเด็กโอ้สังคมวันนี้เนี่ยมันอยู่ยากกันเหลือเกินแม่ต้อยร้อยเอ็ดกับแม่ต้อยพังงาอยู่ตรงนี้แม่ต้อยร้อยเอ็ดเปิดไฟไว้ฮะดูก่อนค่ะดูก่อนลูกสาวว่ายังไงฮะคุณแม่แบบอยากดูก่อนอยากดูอีกค่ะอยากดูอีกนิดนึงดูไว้ก่อนเอาไม่เอาก็ว่ากันอีกทีอ่ะแม่ต้อยพังงายังไงครับคุณเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนูชอบรองโอเคชอบรองโอเคลองดูใช่ไหมลองดูอ๋อคุณแม่ก็เห็นว่าเล็กๆก็ไม่ได้ปรามาสเล็กไม่ใช่ประเด็นค่ะประเด็นอยู่ที่ความสามารถนะเอ้ยยังไงเดี๋ยวเรื่องนี้ดูก่อนคือเท่าที่เห็นเขาก็ดูเขาน่ารักดีน่ารักโอเคเอาไปไว้ที่บ้านใครอ๋อเอาไปที่บ้านใครแม่เขาพูดไปเขินไปยายโออะไรของแกเปิดไฟยายโอนะมันมีสุภาษิตอะไรกินเด็กแล้วเป็นอมตะเราก็เผื่อลูกเรานิดนึงอ๋ออยากให้ลูกเราเป็นอมตะแล้วเราก็อยากจะดูทัศนคติของเขาไอ้ที่ว่าเล็กเขาอาจจะไม่เล็กก็ได้ไม่เล็กก็อย่าพึ่งเซตอันนี้จะพึ่งขัดแม่กันแล้วเริ่มอยู่อ่ะแม่ดาวเรายังไงเนี่ยเราเปิดไฟเนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขาบ้างสิก็ดูเขาก่อนดูเขาก่อนใช่คือไม่ใช่ว่าเออมาปิดไฟกันตูมตามเสียกำลังใจตายชักถ้าลูกเราไหวเหรอคนนี้เดี๋ยวลูกเราจะเกิดคบเป็นแฟนลูกเราไปแก่ตายก่อนเขาว่ายังไงเนี่ยก็ต้องดูต่อไปก็ต้องเป็นด่านของลูกตอนนี้ด่านของแม่ขอดูก่อนโอเคโอเคอ่ะแม่กบทำไมเปิดไฟก็ไม่จำเป็นต้องปิดรอดูก่อนอีกติ๊บนึงใช่ไหมจ้ะใจหลังจากมีประสบการณ์ในรายการก็ใจเย็นค่อยๆดูไปชอบตรงไหนแล้วเราชอบตรงไหนยังขอดูอีกก่อนดีไม่ได้บอกชอบเลยจ้าขอโทษจ้าขอโทษจ้าแม่ชูเปิดไฟไว้เราชอบตรงไหนหล่อนิ่งหล่อแล้วก็อันนี้ไม่เถียงเลยหล่อแล้วดูแบบนิ่งๆดูแบบสมาร์ทอ่ะอ่ะแม่ไข่ตุ๋นเอาตรงๆเลยค่ะเอาตรงๆเห็นตอนแรกอะเดินมาไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ไม่ถูกชะตาไม่ถูกใจตรงไหนดูเหมือนจะเข้าถึงยากดูแอ๊กแอ๊กดูแอ๊กแอ๊กมือไม้ก็ไม่จับแต่แล้วเดินประคองผมเดินประคองผมใช่ใช่แต่ค่ะมีแต่พอยิ้มละมุนใจละลายเลยท่าทางเฉียวฉลาดโอเคไอ้ที่เดินแอ๊กแอ๊กเมื่อกี้ให้อภัยได้ให้อภัยเห็นรอยยิ้มดูท่าทางเฉลียวฉลาดไอ้ความทำทรงอะไรนี่ให้อภัยให้อภัยโอเคก็เลยบอกว่าเห็นทรงนี้แล้วอยากขึ้นเขาอยากขึ้นเขาเลยอยากขึ้นเขาเขาชื่อภูเขาไงอยากขึ้นเขาหักทั้งตัวเนี่ยเราไปขึ้นเขาเนี่ยอยู่กันลาบๆดีกว่า